การตรวจสอบการทำงานของการ์ดจอในโปรแกรม AutoCAD เวอร์ชัน 2020 นี้เมื่อเราต้องการตรวจสอบการทำงานเราสามารถพิมพ์คำสั่งลงไปได้นะครับโดยการใช้คำสั่งง่ายๆก็คือคำสั่ง graphic config นั่นเองพิมพ์ลงไปได้เลยครับ graphic เมื่อเราพิมพ์เพียงแค่คำว่า graphic ก็จะปรากฏข้อความขึ้นมานะครับเป็นคำสั่งที่จะใช้ที่มีการขึ้นต้นด้วยกราฟิกนั่นเองก็สามารถเลือกลงมาได้ที่ Graphic Config หรือจะพิมพ์ต่อไปหรือจะ Enter เมื่อปรากฏข้อความตรงนี้เลยก็ได้ Graphic Config นะครับแล้ว Enter จะปรากฏหน้าต่าง Graphic Performance ขึ้นมาในส่วนนี้ให้สังเกตในรายการคำสั่งในหัวข้อ Effect Setting ซึ่งจะมีรายการย่อยก็คือบริเวณคำสั่ง Hardware Isolation นะครับตรงนี้จะต้องปรากฏเครื่องหมายสีฟ้าหรือสีน้ำเงินอยู่ที่ On ซึ่งถ้าหากว่าเครื่องไหนเมื่อเข้ามาแล้วเป็นสัญลักษณ์ Off แบบนี้ก็คืออันนี้แสดงว่าการทำงานของการ์ดจออาจจะมีปัญหาก็อาจจะต้องทดลองเปิดดูถ้าเปิดได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเปิดก็คือกดบริเวณนี้สามารถเปิดออกมาได้ตรงนี้ก็จะเป็นการออนขึ้นมาเพื่อใช้งานต่างๆทั้งด้านล่างนะครับจะต้องติ๊กถูกให้หมดนะครับเพื่อที่จะสามารถใช้ประสิทธิภาพของโปรแกรมได้อย่างเต็มที่ทั้งด้านบนสุดนะครับในส่วนของฮาร์ดแวร์เซตอัพตรงนี้ก็จะเป็นการแสดงถึงกราฟิกการ์ดของเราที่กำลังใช้งานอยู่ว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับเป็นเวอร์ชันไดรเวอร์อะไรก็สามารถตรวจสอบดูได้จากตรงนี้ได้ซึ่งก็อาจจะต้องตรวจดูว่าใช่การ์ดที่เราต่อพ่วงอยู่หรือว่าในเครื่องเราหรือไม่นะครับถ้าไม่ใช่ก็อาจจะต้องแก้ปัญหาโดยการติดตั้งไดรเวอร์ลงไปนะครับในส่วนนี้อาจจะมีการปรากฏเป็น Intel นะครับก็อาจจะเป็นการ์ดจอที่มากับเครื่องนะครับตอนเป็นการ์ดจอ on board ก็ได้นะฮะก็ต้องดูในเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับเมื่อได้แล้วนะครับมีการเปิดเรียบร้อยแล้วก็ให้กดโอเคอันนี้ก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่เราจะสามารถตรวจสอบดูได้ส่วนถ้าหากว่าเกิดปัญหาไม่สามารถจะพิมพ์ได้หรือว่าด้วยเงื่อนไขใดๆก็แล้วแต่ที่พิมพ์แล้วไม่มีหน้าต่างขึ้นมานะฮะตรงนี้ก็จะสามารถใช้วิธีการนี้นะครับอีกวิธีหนึ่งโดยการนำเมาส์ไปคลิกที่มุมล่างขวาของจอนะครับที่เป็นขีด3ขีดตรงนี้คลิกลงไปแล้วจะเห็นเมนูที่ชื่อว่า Graphic Performance ตรงนี้ให้คลิกที่ Graphic Performance นะครับหลังจากนั้นจะเห็นเป็นสัญลักษณ์วงกลมมีขีดอยู่ตรงนี้นะครับเป็นและมีปรากฏเป็นสีฟ้าเกิดขึ้นตรงนี้สามารถคลิกขวาแล้วคลิกไปที่คำว่า Graphic Performance ก็จะเข้าสู่หน้าต่าง Graphic Performance ได้เช่นเดียวกันตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเมนูอันนี้ได้ถูกเปิดใช้หรือไม่นะครับเสร็จแล้วกดโอเคออกมานะครับโดยปกติแล้วบริเวณนี้ AutoCAD 2020 ก็จะไม่เปิดขึ้นมาให้เราใช้นะครับซึ่งถ้าหากต้องการเปิดใช้ก็เปิดในบริเวณนี้ได้เลยนะครับนี่ก็คือวิธีการที่จะตรวจสอบการทำงานของการ์ดจอเพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในการเขียนแบบทั้ง2มิติและ3มิตินะครับ